ทำไมร้านข้าวมันไก่ที่ชอบมันอยู่ไกลจังเลยอ่ะค่าส่งเป็น100เลยแต่วันนี้ป้าป้อมว่างอยู่นี่นะออกไปซื้อของไม่กี่อย่างทำกินเองก็ได้วันนี้ป้าป้อมจะทำข้าวมันไก่ค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenข้าวมันไก่สูตรนี้นะคะป้าป้อมไปได้มาตอนที่ป้าป้อมอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นก็คือความอยากรับประทานข้าวมันไก่ป้าป้อมก็เลยจับมือกับแม่ครัวคนไทยเก่าแก่ที่ไปอยู่บ้านญาติคิดสูตรกันขึ้นมาว่าเราอยากกินข้าวมันไก่รสชาติอย่างไรในขณะเดียวกันป้าป้อมก็ไปศึกษาตำราอาหารจีนที่เขาทำไก่แช่เหล้าเพราะสงสัยว่าทำไมไก่แช่เหล้าของเขาเนื้อมันถึงฉ่ำแม้กระทั่งเนื้ออกก็ยังฉ่ำไม่แห้งแข็งดังนั้นป้าป้อมก็เลยเอาสูตรทุกอย่างมาผสมผสานเป็นสูตรของป้าป้อมที่รับรองได้ว่าเป็นข้าวมันไก่ที่เข้มข้นถึงใจแต่ครั้งนี้ป้าป้อมขอให้ใช้น้ำหนักและสัดส่วนค่อนข้างจะเป๊ะนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราอยากได้ไก่ที่ดีดังนั้นขอให้ตามกันก่อนแล้วค่อยไปปรับรสให้เป็นอย่างที่ตัวเองชอบทีหลังนะคะอย่างแรกที่เราจะทำก็คือไก่ค่ะป้าป้อมใช้ไก่ตัวเนี่ยนะคะป้าป้อมเคยคุยกับคนจีนเขาบอกว่าเนื้อสัตว์ใดก็ตามที่ปรุงโดยมีหัวของสัตว์นั้นเช่นปลาเช่นไก่จะทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยเพราะว่าส่วนผสมของไขมันหรือใดๆในสมองของสัตว์เล็กเหล่านี้มันจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นค่ะเริ่มต้นเราต้องชั่งน้ำหนักไก่ก่อนค่ะการชั่งน้ำหนักไก่มีความสำคัญนะคะเดี๋ยวป้าป้อมจะสอนวิธีคำนวณและทุกคนจะได้ทำเองได้ไก่ตัวนี้นะคะหนักประมาณเกือบ 2.2 กิโลวิธีคำนวณของป้าป้อมนะคะเราเอา800กรัมเป็นหลักป้าป้อมจะคำนวณน้ำหนักไก่800กรัมต่อ10นาทีต่อด้านดังนั้นป้าป้อมจึงเอา800กรัมไปหารจำนวนน้ำหนักไก่จริงคือ 2,200 กรัมผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2.75 สำหรับไก่ 2.2 กิโลเราจะต้องใช้ 27.5 นาทีต่อด้านนั่นคือการที่ป้าป้อมหารตัวเลขออกมาแล้วป้าป้อมคูณ10นาทีไงคะเราจะเข้าใจมากขึ้นเมื่อเราลงมือทำค่ะไก่นะคะด้านนี้คือด้านอกเห็นไหมคะด้านที่ตึงๆเป็นคู่อย่างนี้คือด้านอกป้าป้อมจะเอาด้านอกหงายขึ้นค่ะนี่ค่ะหงายขึ้นแบบนี้นะคะจากนั้นป้าป้อมจะใส่น้ำเปล่าลงไปใส่ลงไปทั้งเย็นนี้แหละค่ะป้าป้อมจะใส่น้ำให้เกินครึ่งตัวไก่ประมาณนี้นะคะไม่ใช่ท่วมนะคะแค่เกินครึ่งตัวไก่ค่ะจากนั้นเราเอาขึ้นไปตั้งไฟที่ไฟแรงสุดค่ะป้าป้อมใส่เกลือป่นลงไปเกลือป่นเนี่ยนะคะจะใส่ให้ค่อนข้างเค็มเพื่อให้ไก่ของเรามีรสชาติค่ะไม่ต้องกลัวเค็มเกินไปนะคะเพราะว่าน้ำที่เค็มแล้วมีความเข้มข้นของไก่เนี่ย
จะเป็นน้ำที่เราเอาไปหุงข้าวต่อได้ค่ะป้าป้อมบอกแล้วไงคะว่าข้าวมันไก่สูตรของป้าป้อมแทบจะไม่ทิ้งอะไรเลยเรามาตามดูกันจนจบนะตอนนี้ป้าป้อมรอให้น้ำต้มไก่เริ่มเดือดก่อนเรายังไม่ต้องกังวลในการนับเวลาใดๆทั้งสิ้นค่ะเราใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาเริ่มองค์ประกอบอื่นๆกันอย่างที่ต้องใช้เวลาก็คือขิงดองในบางหน้ามีขิงอ่อนก็ใช้ขิงอ่อนไปเลยค่ะขิงอ่อนจะเป็นเหมือนแท่งเล็กๆแล้วมีด้ามยาวๆลงมาแต่ตอนที่ไม่มีขิงอ่อนป้าป้อมเลือกใช้ขิงกลางๆค่ะขิงกลางๆคือขิงที่ดูความสดประมาณอย่างนี้ค่ะเพราะถ้าเป็นขิงแก่เปลือกจะหนากว่าเข้มกว่าเห็นความต่างไหมคะขิงกลางที่เราจะเอามาดองนะคะเราต้องปอกเปลือกซะก่อนค่ะปอกเปลือกขิงกลางเสร็จนะคะป้าป้อมนำมาซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะป้าป้อมเอาขิงกลางใส่ในอ่างโรยเกลือและน้ำนิดหน่อยเพราะป้าป้อมต้องการจะขยำให้ขิงนิ่มค่ะขยำเลยไม่ต้องกลัวจากนั้นนะคะเราก็เทน้ำเกลือทิ้งแล้วก็บีบให้แห้งเห็นไหมคะขิงจะดูนุ่มลงไปอีกป้าป้อมได้ต้มน้ำดองขิงสูตรเดียวกับที่ป้าป้อมสอนทำอาจาดนี่แหละค่ะน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลทรายเท่ากันและใส่เกลือลงไปทิ้งไว้ให้เย็นเราใส่ลงไปให้ท่วมเลยวางทิ้งไว้นะคะสังเกตไหมคะเวลาเราซื้อขิงดองจากตลาดเนี่ยสีชมพูแปลดเลยแต่จริงๆคุณสมบัติของขิงเมื่อโดนน้ำส้มสายชูเขาจะออกเป็นสีชมพูเรื่อๆขึ้นอยู่กับว่าขิงแก่หรือขิงอ่อนขิงอ่อนยิ่งเป็นชมพูอ่อนสวยงามมากค่ะถ้าอันนี้ลองจ้องดูดีๆเห็นไหมคะแค่น้ำส้มลงไปโดนขิงเขาจะออกเงาสีชมพูเรื่อๆแล้วแช่ไปอีกนิดนึงขิงของเราก็สีจะสวยขึ้นเรื่อยๆค่ะเมื่อน้ำเดือดนะคะเราลดไฟลงไปที่ไฟกลางค่อนข้างจะอ่อนด้วยซ้ำไปและคราวนี้ล่ะค่ะเริ่มจับเวลาจำได้ไหมคะเมื่อกี้เราคำนวณเวลาไว้ที่ 27.5 นาทีต่อด้านตั้งเวลาเลยค่ะแล้วจับเวลาได้เลยด้านแรก 27.5 นาทีเนี่ยมีเวลาเหลือเฟือเราจะไปทำน้ำจิ้มและเตรียมเครื่องหุงข้าวกันค่ะคราวนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันนะคะอย่างแรกที่ป้าป้อมใส่ลงไปเลยก็คือเต้าเจี้ยวนี่ค่ะเต้าเจี้ยวก็ออกมาจากขวดเลยนะไม่ยากเย็นอะไรซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายค่ะและป้าป้อมก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อจะเอาสีไม่ต้องมากนะคะเห็นป้าป้อมเทใส่แบบนี้นะคะป้าป้อมรู้อยู่แล้วว่าป้าป้อมต้องการรสแบบไหนใส่อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชำนาญขอให้ทำตามสูตรของป้าป้อมซึ่งจะอยู่ในเพจของครัวชั้นสูงนะคะจะมีสัดส่วนโดยละเอียดทำตามกันแล้วค่อยไปปรับว่าเราชอบรสไหนนี่ค่ะป้าป้อมต้องการสีขนาดนี้เราเอาขึ้นไปตั้งไฟเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายหมดค่ะ
สำหรับน้ำจิ้มนะคะป้าป้อมอยากให้หอมเมื่อปรุงรสได้แล้วป้าป้อมก็เลยทุบขิงแก่ล้างสะอาดไม่จำเป็นต้องปอกก็ได้ค่ะทุบพอแตกลงไปเคี่ยวให้กลิ่นเขาเข้าไปอยู่ในน้ำจิ้มนิดหน่อยตัวน้ำจิ้มที่เป็นน้ำเราทำเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาเตรียมส่วนที่เพิ่มเติมที่คนชอบเติมกันก็คือขิงแก่สับและพริกขี้หนูซอยระหว่างที่เราเตรียมเครื่องใส่น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มบนเตาของเราเดือดและน้ำตาลละลายหมดแล้วปิดไฟยกลงมาพักให้เย็นได้เลยค่ะตอนนี้นะคะครบเวลา 27.5 นาทีของป้าป้อมแล้วป้าป้อมจะต้องกลับไก่ค่ะนี่ค่ะป้าป้อมกลับไก่ลงไปให้มิดน้ำเมื่อมิดน้ำแล้วอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของป้าป้อมนะคะป้าป้อมจะใส่ตับและเครื่องในลงไปตอนนี้ที่น้ำร้อนๆแต่ไม่เดือดมากเพราะว่าตับจะได้ไม่แข็งเกินไปไงคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ป้าป้อมจะใส่ลงไปตอนนี้นั่นก็คือเลือดไก่แข็งค่ะหย่อนลงไปในน้ำร้อนเลยนะคะให้เขาท่วมอยู่ในนี้ล่ะค่ะและเราก็จับเวลาต่อไปอีก 27.5 นาทีระหว่างที่รอไก่สุกอีก 27.5 นาทีไม่ให้เสียเวลาค่ะเรามาเตรียมตัวทำข้าวมันกันค่ะอย่างแรกเลยป้าป้อมไม่ต้องเสียเวลาปอกขิงป้าป้อมล้างให้สะอาดแล้วหั่นมันออกมาเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะแล้วป้าป้อมก็ทุบให้ขิงแตกอันนี้ขิงแก่นะคะจะทุบก็ได้หรือจะหั่นเป็นแว่นก็ได้แต่สำหรับป้าป้อมการทุบเนี่ยกลิ่นขิงมันจะออกมามากกว่าค่ะจากนั้นป้าป้อมใช้กระเทียมจีนไม่ปอกแต่ล้างซะหน่อยนะคะป้าป้อมใช้กระเทียมจีนเพราะว่ากระเทียมจีนกลีบใหญ่และไม่ฉุนเท่ากระเทียมไทยค่ะทุบให้แตกค่ะเวลาเราไปซื้อไก่ที่ตลาดเนี่ยขอซื้อมันไก่เลยค่ะ5 บาท10 บาทก็ได้เยอะแล้วเห็นไหมคะมันไก่จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่หนังไก่นะคะหนังไก่ก็จะมีรูขุมขนแต่มันไก่เนี่ยจะเป็นมันก้อนๆอันนี้นะคะจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามันไก่กับหนังไก่ต่างกันอย่างไรแบบนี้เวลาเราเจียวมันจะได้น้ำมันออกมาเยอะมากค่ะหั่นให้เล็กลงเพื่อที่เราจะได้เจียวง่ายขึ้นนะคะข้าวมันไก่ของเราเนี่ยเราใช้มันไก่จริงๆป้าป้อมจะบอกให้ว่ามันหอมมากค่ะไขมันสัตว์แต่ละชนิดเขาก็มีกลิ่นหอมในตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นมันวัวมันหมูหรือว่ามันไก่ค่ะสำหรับข้าวนะคะป้าป้อมใช้ข้าวหอมมะลิจะใหม่หรือเก่าก็ได้แต่ใหม่มากๆยางมันจะเยอะเกินไปป้าป้อมแนะนำให้ใช้ข้าวหอมมะลิเก่าหรือข้าวกลางปีนะคะส่วนภาชนะที่จะมาตวงป้าป้อมบอกเลยว่าถ้วยอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นถ้วยตวงเพราะเดี๋ยวคอยดูสัดส่วนเราก็มาจากถ้วยนั้นล่ะค่ะจะใช้ถ้วยไหนก็ตวงข้าวถ้วยนั้นแต่ทนความร้อนหน่อยก็ดีนะคะวันนี้ป้าป้อมใช้ถ้วยกาแฟในบ้านนี่แหละค่ะป้าป้อมใช้ข้าวสารทั้งหมด5 ถ้วยนี้ค่ะถ้วยกาแฟบ้านเรานี่เองเก็บไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตวงน้ำซุปด้วยถ้วยนี้ค่ะตอนนี้ป้าป้อมเอาข้าวไปล้างให้สะอาดก่อนนี่ล่ะค่ะเราล้างข้าวซาวข้าวให้สะอาดแล้วเสด็จน้ำไว้ตอนนี้
ไก่ของป้าป้อมเหลือเวลาอีก10กว่านาที น่าจะพอดีกันถ้าป้าป้อมลงมือผัดข้าวค่ะง่ายๆเลยตั้งหม้อที่จะหุงข้าววันนี้ป้าป้อมจะใช้วิธีหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำค่ะนั่นคือข้าวกับน้ำต้องพอดีกันไม่ต้องเททิ้งและเราจะเก่งพอที่ไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะเพราะว่าการทำข้าวมันไก่ถ้าหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าน้ำมันจะลงไปกองอยู่ข้างล่างเพราะว่าเราไม่สามารถเปิดออกมาคนได้พอหม้อของเราร้อนนะคะป้าป้อมจะใส่มันไก่ที่เตรียมไว้ลงไปเจียวค่ะและไม่ต้องรอให้มันไก่สุกหมดนะคะป้าป้อมใช้ขิงทุบนี่แหละลงไปผัดด้วยเลยเพราะว่าตอนนี้ป้าป้อมต้องการกลิ่นของน้ำมันไก่ให้มีกลิ่นของขิงอยู่ในตัวมันด้วยค่ะแต่ที่ยังไม่ใส่กระเทียมเพราะว่ากระเทียมสุกง่ายค่ะถ้าเอากระเทียมลงไปตอนนี้แล้วป้าป้อมบอกเลยว่าป้าป้อมกลัวกระเทียมไหม้ค่ะการเจียวมันไก่เนี่ยนะคะสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยไขมันของเขาจะกลิ่นต่างกันบางครั้งคนอาจจะว่าเหม็นแต่อันเนี้ยเราเจียวมันไก่แล้วป้าป้อมใส่ขิงทุบลงไปด้วยมันเริ่มจะเป็นกลิ่นหอมของขิงผสมกับไขมันไก่แล้วค่ะพอเจียวมันไก่ได้ประมาณเกินครึ่งทางแต่ยังไม่เหลืองดีคราวนี้ป้าป้อมจะใส่กระเทียมทุบลงไปละค่ะแล้วเราก็จะเจียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไก่เป็นสีเหลืองและรีดน้ำมันออกมาหมดแล้วค่ะเมื่อมันไก่เกรียมแล้วนะคะป้าป้อมก็จะนำข้าวสารที่เราล้างไว้เรียบร้อยนี้ลงไปผัดกับน้ำมันไก่ค่ะแถมด้วยพริกไทยป่นนะคะข้าวมันไก่เราจะอร่อยไหมเนี่ยมันอยู่ที่น้ำซุปที่เค็มจัดของเราเพราะว่ามันเป็นเกลือผสมกับความเข้มข้นของไก่ไงคะจากนี้นะคะป้าป้อมคิดว่าหมดเวลาของการต้มไก่แล้วครบพอดี 27.5 นาทีของด้านนี้ป้าป้อมก็จะเอาขึ้นค่ะตอนเอาขึ้นเนี่ยนะคะระมัดระวังนะคะเพราะว่าเขาจะมีน้ำอยู่ในท้องอันตรายที่สุดคือถ้าคนไม่รู้น้ำจะหกใส่มือค่ะน้ำร้อนด้วยนี่ค่ะสวยงามนะคะส่วนไก่ป้าป้อมมีวิธีดูแลเขานิดนึงแหมเนื้อเขาอวบๆสวยๆอย่าปล่อยให้แห้งบำรุงผิวเขานิดนึงด้วยน้ำมันงาเพราะว่าเราจะรอให้เย็นก่อนเราถึงจะสับถ้าเราสับตอนนี้นะคะเนื้อไก่ร้อนๆเละแน่นอนเลยค่ะนี่ค่ะบำรุงผิวน้องเขาหน่อยสวยนุ่มนวลใสเต่งตึงค่ะแค่นี้เองเวลาเราวางทิ้งไว้ให้เขาเย็นก็จะไม่แห้งเรามาหุงข้าวต่อเลยนะคะข้าวสารที่เราผัดกับมันไก่กับเครื่องทั้งหลายแล้วเนี่ยเขาก็มีความระอุระดับหนึ่งดังนั้นป้าป้อมถึงบอกว่าใช้ถ้วยไหนจำถ้วยนั้นนะคะวันนี้เราใช้ถ้วยกาแฟใบนี้เมื่อกี้ป้าป้อมตวงข้าว5ถ้วยใช่ไหมคะป้าป้อมก็จะใส่น้ำไปอีก5ถ้วยพอดีข้าวเท่าไหร่น้ำเท่านั้นค่ะเราใส่เกลือลงไปในน้ำซุปเมื่อกี้นี้มันส่งผลต่อรสของข้าวเพราะฉะนั้นป้าป้อมจะต้องลองชิมป้าป้อมว่าเขามีความเค็มปะแล่มและก็หอมมันไก่ค่ะป้าป้อมขอเติมอีกแค่นิดเดียวพอเติมเกลือเท่านั้นเองค่ะค
คนให้เข้ากันขอให้ดูนะคะปริมาณของข้าวกับน้ำจะดูคลือๆกันไม่ท่วมสูงเหมือนข้าวเช็ดน้ำเพราะว่าข้าวเช็ดน้ำเราจะต้องเอาเขาไปเทน้ำทิ้งแต่อันนี้จะหุงน้ำในปริมาณแค่นี้เมื่อเดือดแล้วนะคะลดเป็นไฟกลางปิดฝาค่ะข้าวมันไก่เนี่ยนะคะตัวข้าวมันเนี่ยรสชาติเนี่ยมันอาจจะปรุงยากนิดนึงเพราะกว่าเราจะรู้มันอร่อยไหมเราต้องไปทราบตอนท้ายทั้งหมดนี้คือประสบการณ์นะคะลองทำและจะรู้ว่าเราได้ใส่เกลือไปแล้วเท่าไหร่เราควรจะเพิ่มอีกไหมเทคนิคการใส่เครื่องในน้ำทีหลังของป้าป้อมเนี่ยทำให้ตับไก่ไม่แห้งแข็งตับไก่เป็นชิ้นส่วนที่แห้งแข็งกระด้างง่ายที่สุดค่ะแต่จำได้ไหมป้าป้อมบอกว่าป้าป้อมจะใช้ทุกอย่างมีคุณค่าไม่เสียอะไรทิ้งเลยป้าป้อมนะคะใช้ทุกอย่างคุ้มค่าจริงๆน้ำที่เราต้มไก่เมื่อกี้เราก็เอามาทำเป็นน้ำซุปแกงจืดผ่านกระชอนซะหน่อยเศษอะไรมันจะได้ไม่หลุดลงไปเห็นไหมคะเราเริ่มเข้าใกล้ร้านข้าวมันไก่อาชีพซะแล้วเพราะเวลารับประทานข้าวมันไก่เนี่ยเราจะต้องมีน้ำซุปสดด้วยใช่ไหมคะเรามีข้าวหม้อหนึ่งน้ำซุปหม้อหนึ่งอย่าลืมข้าวนะคะการหุงข้าวไม่เช็ดน้ำเนี่ยต้องหมั่นคนมันมีโอกาสติดก้นง่ายมากค่ะและถ้าเราไม่คนมันก็เหมือนหุงข้าวในหม้อไฟฟ้าแหละค่ะไขมันจะลงไปกองอยู่ที่ก้นแน่นอนค่ะน้ำซุปที่กินกับข้าวมันไก่ก็คือแกงจืดฟักป้าป้อมได้ฟักแก่มาวันนี้คือฟักลูกใหญ่นั่นเองจะใช้ฟักเขียวอ่อนก็ได้นะคะแล้วแต่ใครชอบเลยแต่ป้าป้อมว่าฟักลูกใหญ่เนี่ยมันได้เนื้อได้หนังดีค่ะน้ำที่ต้มไก่ของเราค่อนข้างจะเค็มจัดดังนั้นป้าป้อมขอเติมน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะและในขณะเดียวกันป้าป้อมก็จะเพิ่มมูลค่าด้วยการใส่เห็ดหอมลงไปต้มให้น้ำซุปเราหอมขึ้นค่ะป้าป้อมว่าข้าวมันของป้าป้อมเนี่ยน่าจะได้ที่แล้วเห็นไหมคะเนื้อข้าวมันสวยงามนี่เรียงเม็ดเลยสวยงามไหมคะเม็ดขึ้นเงาเลยที่ป้าป้อมบอกว่าข้าวสุกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งชิมนะคะข้าวสุกตอนนี้เขาจะสวยแล้วเรียงเม็ดมากยังเป็นไตอยู่ข้างใต้ดังนั้นปิดฝาเก็บความร้อนอีกทีแล้วปิดไฟตอนนี้ล่ะค่ะป้าป้อมจะให้ความร้อนที่เหลืออยู่ในหม้อนี้ทำให้ข้าวระอุโดยที่เม็ดไม่บานเพิ่มขึ้นแต่จะสุกนุ่มค่ะเราจะทิ้งข้าวให้ระอุอยู่ในหม้อที่มีความร้อนเดิมอยู่นี่ประมาณ15 นาทีค่ะเม็ดข้าวจะออกมาสวยงามนุ่มอร่อยค่ะพอน้ำซุปเดือดนะคะใส่ฟักที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเห็ดหอมป้าป้อมลงไปทั้งดอกมีทั้งก้านเดี๋ยวป้าป้อมจะตัดค่ะป้าป้อมประหยัดเวลาในการใส่เห็ดหอมลงไปเลยจริงๆไม่ได้เสียหายหรอกค่ะแค่ก้านแข็งแต่ก้านเห็ดหอมเนี่ยจะบอกให้ว่าต้มน้ำซุปหอมมากนะคะชิมน้ำซุปดูแล้วปรุงด้วยซีอิ๊วขาวแค่นี้เองค่ะน้ำซุปเสร็จแล้วพร้อมแล้วเราไปจัดจานกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะข้าวมันไก่ฉบับครัวชั้นสูงป้าป้อมใช้ไก่ตัวเดียวเองกินได้อีกหลายมื้อแจกลูกแจกหลานได้อีกถ้าใครจะเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพป้าป้อมก็ยินดีนะคะยกสูตรให้ด้วยความเต็มใจค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ